อุลตราโซนิกยี่ห้อชัวร์รุ่น SR-HS โดยเครื่องนี้ใช้สำหรับเชื่อมต่อหรือประกบชิ้นงานและปั๊มลวดลายชิ้นงานด้วยคลื่นความถี่อุลตราโซนิกโดยสามารถเปลี่ยนหัวบล็อกลวดลายได้ตามต้องการและยังออกแบบลวดลายเองได้อีกด้วยครับโดยคุณสมบัติของเครื่องปั๊มอุลตราโซนิกจะช่วยลดต้นทุนวัตถุดิบในการใช้เข็มและได้แบบเดิมๆพร้อมกับการสร้างลวดลายบนชิ้นงานทำให้สินค้านั้นดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นและยังช่วยเพิ่มมูลค่าของสินค้าได้อีกด้วยครับและชิ้นงานที่ใช้กับเครื่องปั๊มอุลตราโซนิกสามารถใช้ได้กับผ้าสปันบอลไนล่อนผ้าซาตินพลาสติกใสวัสดุเส้นใยสังเคราะห์ต่างๆและหนังยกตัวอย่างเช่นเชื่อมต่อหูหิ้วกระเป๋าผ้าสปันบอลเชื่อมหูหน้ากากอนามัยและปั๊มลวดลายบนเข็มขัดหรือกระเป๋าหนังครับสำหรับการยกหัวปั๊มชิ้นงานจะเป็นระบบลมจึงจำเป็นต้องใช้งานคู่กับเครื่องปั๊มลมในการทำงานโดยเครื่องปั๊มอุลตราโซนิกจะมีทั้งแบบ1หัวและ2หัวและในแบบ2หัวนั้นเหมาะสำหรับเชื่อมต่อหูหิ้วจะช่วยให้ทำงานได้ไวขึ้นช่วยประหยัดเวลาในการทำงานโดยครั้งนี้สินค้าที่จะนำมาสาธิตจะเป็นแบบ2หัวครับโดยแบบ2หัวสามารถปรับระยะห่างของตำแหน่งหัวปั๊มทั้งซ้ายขวาได้ตามต้องการทำให้เพิ่มความหลากหลายในการทำชิ้นงานและที่ตัวเครื่องยังมีระบบปล่อยน้ำมันหล่อลื่นและดักจับไอน้ำไม่ให้เข้าสู่ตัวเครื่องพร้อมกับสามารถหมุนปรับควบคุมลมในการปรับระดับความสูงต่ำของหัวปั๊มเพื่อให้เหมาะสมกับความหนาของชิ้นงานครับสำหรับแผงควบคุมจะมีเพียงปุ่มเทสไว้สำหรับทดสอบคลื่นความถี่อุลตราโซนิกและสำหรับแป้นเหยียบเพื่อให้หัวปั๊มกดทับชิ้นงานเมื่อปล่อยแป้นเหยียบหัวปั๊มจะยกขึ้นทันทีครับวิธีการใช้งานเครื่องปั๊มอุลตราโซนิกก่อนเริ่มการทำงานทุกครั้งควรตั้งตำแหน่งของหัวปั๊มให้ได้ตำแหน่งตามที่ต้องการเมื่อปรับเรียบร้อยแล้วให้ทำการสอดชิ้นงานแล้วเหยียบแป้นเพื่อให้หัวปั๊มกดทับลงบนชิ้นงานจากนั้นปล่อยแป้นเหยียบหัวปั๊มจะยกขึ้นทันทีเท่านี้ก็จะได้ชิ้นงานตามลักษณะที่ต้องการครับ